อยู่ครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับท่อนใส่สวยใส่เล็กใส่เล็กนะครับเต็มแรกครับตัวเล็กตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็กครับตัวนี้นี่ก็คงจะปล่อยแล้วครับทุกอย่างฟิลฟอกสีขาวครับใส่ก็น่ารักใส่น่ารักใส่ประมาณ7-6ขีดเนี่ย7 ขีดเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโอ้ถึงแล้วโอเคเดี๋ยวปล่อยครับเดี๋ยวปล่อยครับถ่ายรูปก่อนโอเคถ่ายรูปตัวไม่ใหญ่ไซส์ก็เอากลับทีไปโน่น
ครับขอโทรศัพท์อยู่เลยครับโอนเลยครับลอยขึ้นมาเลยครับโอ้โหครับเต็มคำครับดูครับเหยื่ออะไรดูครับโอ้โหครับเต็มคำอีกแล้วน้ำซีโร่เต็มคำอีกแล้วครับครับนึงนะครับไซส์สวยครับตัวนี้โอเคเลยนี่ครับมิดคอดอกนี้บอกเลยเด็ดจริงโอ้โหครับจะงานไงวะเนี่ย